ทุกคนเคยสงสัยปะว่าทำไมคนบางคนเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่ดีมากเขามีเพื่อนที่ดีมีแฟนที่ดีมีคอนเนคชั่นที่ดีที่แบบคอยสนับสนุนเขาให้ก้าวไปข้างหน้าได้ไวขึ้นเขาทำได้ยังไงถ้าเกิดตอนเนี้ยทุกคนกำลังตั้งคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเราโชคร้ายจังเลยทำไมเราถึงไม่เจอคนดีๆในชีวิตบ้างพี่อยากจะบอกให้ทุกคนฟังว่าทุกคนไม่ได้โชคร้ายนะคะและเดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าคนที่เขาสามารถดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตได้อะเขาทำยังไงเพราะว่าหลายๆครั้งอะมันเป็นที่ mindset ของเรามันเป็นที่ energy ของเราที่เราส่งออกไปมันเลยทำให้เราอะดึงดูดแต่คนแบบเดิมๆเข้ามาในชีวิตของเราคือพี่อะเคยได้ยินคำหนึ่งจากดรโจดิสเพนซานะคะก็คือเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ neuroscience แล้วก็เรื่อง manifest อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า you don't attract what you want you attract what you areความหมายนะคะก็คือเราไม่ได้ดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการแต่ว่าเราดึงดูดในสิ่งที่เราเป็นแล้วพี่รู้สึกว่าประโยคเนี้ยคือมันจริงมากๆเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะอยากได้นู่นอยากได้นี่แต่ว่าเราก็ไม่ได้นึกออกปะแล้วคำว่าแบบ what you are มันคืออะไรมันก็คือเราอะดึงดูดคนประเภทเดียวกับเราเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะดึงดูดคนประเภทแบบไหนเข้ามาในชีวิตอะเราก็ควรจะเป็นคนแบบนั้นก่อนในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเฮ้ยคนที่เขาดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตคนที่เขาเจอแต่คนดีๆเจอแต่ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยเขาทำได้ยังไงก็จะมีทั้งหมด3พาร์ทแรกเดี๋ยวพี่จะทุกคนทำเช็คลิสต์กันก่อนพาร์ทที่2เนี่ยก็จะเป็นเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมเราถึงดึงดูดแต่คนที่ไม่ใช่คนที่ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่เข้ามาในชีวิตแล้วก็พาร์ทที่3นะคะทำยังไงเราถึงจะสามารถดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของเราได้โอเคเรามาตอบคำถามกันก่อนนะคะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในโหมดไล่ตามหรือว่าเรากำลังอยู่ในโหมดที่เรากำลังดึงดูดความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาในชีวิตคำถามแรกนะคะก็คือตอนนี้เราเคยลดความต้องการของตัวเองหรือว่าลดมาตรฐานของตัวเองเพื่อให้อีกคนพอใจไหมยกตัวอย่างง่ายๆนะคะสมมติคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาหายไปหลายวันแล้วเขาก็กลับมาตอบเราแล้วเราก็หาข้ออ้างให้กับเขาว่าแบบเขาคงยุ่งเขาก็เลยหายไปหลายวันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเราก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคนะแต่ก็เหมือนแบบพยายามหาข้ออ้างให้กับเขาว่าแบบit's okay it's okay แต่คือก็คือ it's not okay ค่ะคำถามที่2นะคะก็คือตอนนี้เรากำลังมีความกังวลอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าว่าแบบทำไมเขาตอบช้าจังเลยเขายังชอบเราอยู่หรือเปล่าวันนี้เขาหายไปไหนเขาทำอะไรคือเหมือนเราคิดแต่เรื่องความสัมพันธ์เนี้ยวนๆทั้งวันจนเราไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่นเลยคือเหมือนมีความวิตกกังวลมีความเครียดมีความแบบอยากจะรู้อยู่ตลอดเวลาอย่างที่3นะคะก็คือเราโฟกัสกับการที่เราอะอยากจะเป็นคนที่เขาชอบคือเหมือนเราจะชอบคิดว่าเขาชอบเราหรือยังเขาชอบเราหรือยังแต่เราไม่เคยถามตัวเองเลยว่าคนเนี้ยคู่ควรที่จะอยู่ในชีวิตของเราแล้วหรือยังถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยเราตอบใช่มากกว่า2ข้ออะพิวอยากให้ทุกคนถามตัวเองอีกทีหนึ่งว่าตอนเนี้ยสิ่งที่เรากำลังมีอะคือเรากำลังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาหรือเปล่าหรือว่าตอนเนี้ยเรากำลังอยู่ในโหมดที่เราจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้กับคนคนนี้แต่ว่าทุกคนจะติ๊กกี่ข้อนะคะพิวขอบอกเลยว่าไม่เป็นไรแล้วก็ไม่ต้องเครียดเพราะว่าพิวเนี่ยก็คือติ๊กทุกข้อค่ะตัวตนพิวในอดีตเนี่ยติ๊กทุกข้อและทุกปัญหาเนี่ยมีทางออกนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อว่ามันจะเป็นอะไรยังไงได้บ้างโอเคพาร์ทที่2นะคะเรามาดูสาเหตุกันบ้างว่าทำไมเราถึงเจอแต่คนที่ไม่ใช่แล้วทำไมเราถึงชอบวนกลับไปเจอคนแบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆซึ่งสาเหตุของแต่ละคนนะอาจจะไม่เหมือนกันนะคะอาจจะไม่ได้ตรงใน3ข้อนี้เลยก็ได้แต่พิวรู้สึกว่า3ข้อเนี่ยก็เหมือนเป็นข้อหลักๆเนาะที่ทำให้เราอะวนลูปกลับไปเจอคนแบบเดิมสาเหตุแรกนะคะก็คือสมองของเราอะจะเลือกสิ่งที่เราคุ้นเคยคือต่อให้สิ่งนั้นไม่ดีอะแต่สมองรู้สึกว่าเราเคยเจอมาแล้วเรามีความคุ้นเคยกับมันแล้วอะสมองก็จะเลือกสิ่งเนี้ยเสมอยกตัวอย่างง่ายๆนะคะถ้าเกิดว่าเราชินกับการที่เราต้องพยายามมากๆกับการที่เราจะต้องได้รับความรักจากใครสักคนหรือว่าจะต้องได้รับความสนใจจากใครสักคนอะเราก็จะชินกับพฤติกรรมนี้แล้วเราก็จะทำ repeat ไปเรื่อยๆแล้วพอเราโตขึ้นอะเราก็เหมือนมีความเข้าใจผิดอะว่าความสัมพันธ์ที่มันต้องลุ้นความสัมพันธ์ที่มันต้องเดาความสัมพันธ์ที่มันต้องไล่ตามอะคือความรักในขณะที่คนที่เขามีความชัดเจนคนที่เขามีความสม่ำเสมออะสมองเราอะก็จะตีความสิ่งเนี้ยว่าเป็นคนน่าเบื่อเป็นคนไม่น่าสนใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมองของเราอะมันคุ้นเคยกับความวุ่นวายไปแล้วความสงบความสม่ำเสมอมันก็เลยเป็นสิ่งที่เขาไม่คุ้นเคยสาเหตุที่2นะคะก็คือเราไม่มี boundary ที่ชัดเจนทุกครั้งที่มีคนล้ำเส้นเราทุกครั้งที่มีคนทำอะไรที่เราไม่ชอบอะเราไม่เคยสื่อสารอะไรออกไปเลยปล่อยปละละเลยแล้วก็เหมือนปล่อยให้เขาอยู่ในชีวิตของเราต่อไปโดยที่เราไม่ได้มีมาตรการจัดการอะไรทั้งสิ้นนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่ไม่ใช่สำหรับเราและไม่ควรจะใช่สำหรับเราเนี่ยถึงอยู่ในชีวิตเรานานมากก็คือพฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่ชอบเราไม่เคยบอกเขาเลยเขาก็เลยคิดว่ามันทำได้มันโอเคที่จะทำคือบางทีเราอาจจะคิดว่าเราเป็นคนใจดีเราอาจจะคิดว่าเราเป็นคนชอบให้อภัยคนอื่น
แต่จริงๆแล้วอะมันกำลังเป็นการทำร้ายตัวเราเองอยู่หรือเปล่าแล้วการที่เราให้อภัยเขาแบบไม่มีที่สิ้นสุดแบบเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการสอนเขาอะว่าเฮ้ยเธอสามารถทำแบบนี้กับฉันได้นะแล้วฉันก็จะยังอยู่ในชีวิตเธอฉันจะไม่ทำร้ายเธอฉันจะไม่ไปไหนจากเธอเนี่ยมันก็คือตัวเราอะที่บอกเขาไปแบบนั้นไม่ใช่ด้วยคำพูดอะแต่ว่าด้วยการกระทำของเราสาเหตุที่3นะคะก็คือเราอะไม่ได้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไรในชีวิตเราไม่รู้ว่า core value หรือว่าคุณค่าที่เราให้ความสำคัญในชีวิตอะมันคืออะไรแล้วมีอะไรบ้างไหมที่เราไม่สามารถยอมรับได้ในความสัมพันธ์คือพี่รู้สึกว่าบางครั้งอะเราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่เคยมานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยคนที่เราต้องการจริงๆในความสัมพันธ์เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงเขาเป็นคนแบบไหนเขาไม่ทำพฤติกรรมแบบไหนคือเราอาจจะเลือกแฟนเลือกเพื่อนของเราจากแค่ว่าเฮ้ยเขาชอบเราไหมอะเฮ้ยเขาแบบมีความสุขเวลาเขาอยู่กับเราไหมอะแต่เราไม่เคยถามตัวเราเองเลยว่าชีวิตของเรากับชีวิตของเขาเนี่ยมันไปในทางเดียวกันไหมคือพี่รู้สึกว่าการที่เรารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรอะมันไม่ใช่คำว่าเรื่องมากอะ แต่มันคือการที่จะช่วยให้เราอะประหยัดเวลาไม่ให้เราไปเสียเวลากับอะไรที่มันไม่ใช่ในชีวิตของเราแล้วมันก็ไม่ไปเสียเวลาชีวิตของเขาด้วยโอเคหลังจากที่คนทราบสาเหตุคร่าวๆแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อว่า9วิธีที่จะทำให้เราสามารถดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตสามารถดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างแรกนะคะก็คือการเลิกไล่ตามคนอื่นแล้วหันกลับมาพัฒนาชีวิตของตัวเราเองคือเรามีความคิดว่าเฮ้ยถ้าเรามีเขาอะชีวิตของเราถึงจะสมบูรณ์ได้ ถ้าเกิดว่าเขาไม่เลือกเราเนี่ยแปลว่าเราไม่สมบูรณ์แบบแปลว่าเราไม่ดีพอซึ่งจริงๆแล้วอะมันไม่ใช่แล้วถ้าเกิดทุกคนเปลี่ยนคำถามใหม่ว่าแบบเฮ้ยเราสามารถทำยังไงได้บ้างที่เราจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้พลังงานที่เราสื่อออกไปให้คนอื่นเห็นอะมันก็จะเปลี่ยนไปมันจะกลายเป็นว่าเอ้ยฉันมีชีวิตที่ดีอยู่แล้วใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตฉันน่ะก็คือจะเป็นคนที่ทำให้ชีวิตของเราทั้งคู่ดีขึ้นไม่ใช่มีใครฉุดใครอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เข้ามาเพื่อเติมเต็มในส่วนที่เราขาด แต่ว่ามาทำให้ชีวิตของเราอะมันก้าวหน้าไปข้างหน้าพร้อมๆกันทั้งคู่ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะเวลาทำงานกลุ่มมันก็จะมีคน2แบบนึกออกปะแบบแรกเนี่ยก็คือคนที่ไปขอคนอื่นอยู่กลุ่มด้วยกับแบบที่2อะก็คือคนที่คนอื่นอะมาขออยู่กลุ่มด้วยทุกคนคิดว่าความแตกต่างของคน2กลุ่มเนี่ยมันคืออะไรความแตกต่างนะคะก็คือคนแรกเนี่ยเขาไม่ได้มีผลงานเขาไม่ได้พัฒนาตัวเองให้กลายเป็นสวนที่สวยงามที่คนอื่นอยากจะมาอยู่ด้วย แต่ว่าคนที่2ที่มีแต่คนอยากมาขออยู่กลุ่มด้วยอะเขาเป็นคนที่เก่งเขาเป็นคนที่มีความสามารถเขาพัฒนาสกิลของตัวเองเขาพัฒนาความสามารถของตัวเองแล้วสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมาตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นแรงดึงดูดให้มีแต่คนอยากเข้ามาอยู่กับเขาให้มีแต่คนอยากเข้ามาทำงานกับเขาเนี่ยก็คือความหมายว่าเราอะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นคนแบบไหนอย่างที่2นะคะก็คือการมี boundary คือพี่รู้สึกว่าการมี boundary อะมันไม่ใช่กำแพงที่กันคนอื่นออกไปแล้วทำให้เราไม่สามารถสนิทกับใครได้เลยแต่ว่า boundary อันเนี้ยมันเหมือนเป็นกติกาที่จะทำให้เราสามารถสนิทกับอีกคนได้แบบจริงๆสมมติว่า boundary ของเรากติกาของเราเนี่ยคือการที่เราอะจะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่พูดจาไม่ให้เกียรติกัน เราจะไม่อยู่ในความสัมพันธ์กับคนที่เขาใช้ความใจดีของเราเนี่ยมาเอาเปรียบเรา การที่เราตั้งกติกาตรงเนี้ยขึ้นมา มันทำให้เราสามารถคัดคนที่ไม่เคารพกติกาของเราออกไปได้เยอะมากทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วพี่รู้สึกว่ากฎพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะ มันก็เป็นเหมือนกฎพื้นฐานในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นอะนึกออกปะถ้าเกิดว่าเขาทำได้เราก็อยู่ด้วยกันต่อไปเราก็สนิทกันต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นเราก็ได้หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้อะไม่สามารถทำตามกฎนี้ได้แล้วอะเราก็แค่แยกทางกันไปแค่นั้นเองอย่างที่3นะคะก็คือดูแลบุคลิกภาพแล้วก็ energy ของเราเนี่ยให้ดีคืออันเนี้ยพี่ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนแต่งตัวแพงๆหรือว่าอะไรอย่างนั้นที่มันเป็นฟุ่มเฟือยนะคะแต่มันคือการที่เราดูแลตัวเองให้สอดคล้องกับมาตรฐานชีวิตของเราที่เราต้องการมันคือวิธีที่เราเดินวิธีที่เราพูดวิธีที่เราดูแลตัวเองวิธีที่เราสื่อสารกับคนอื่นยกตัวอย่างง่ายๆวิธีการดูแลตัวเองนะคะเราจะเริ่มจากการที่เราเลิกกินอาหารที่มันไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเราการที่เรากินอาหารสุขภาพทุกๆวันการที่เราไปออกกำลังกายการที่เรามีรูทีนการดูแลตัวเองที่ดีมันก็เหมือนเป็นการบอกกับสมองของเราว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่คู่ควรกับสิ่งดีๆนะเราคู่ควรกับการได้รับการดูแลที่ดีนะ
เนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นคุณค่าของตัวเราเองไปโดยปริยายอย่างที่สี่นะคะก็คือซื่อสัตย์กับตัวตนของเราคืออันเนี้ยมันคือการที่เราเลิกแกล้งชอบในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบหรือเลิกแกล้งที่จะเป็นในสิ่งที่เราไม่ได้เป็นคือการที่เราไปแกล้งชอบในสิ่งที่เราไม่ชอบเพื่อให้คนอื่นประทับใจมันก็เหมือนเป็นการที่เราใส่หน้ากากแล้วการที่เราใส่หน้ากากอันเนี้ยเราก็จะดึงดูดในคนที่เขาชอบหน้ากากอันนั้นของเราไม่ใช่ตัวตนจริงๆที่อยู่ใต้หน้ากากอันนั้นแล้วพี่บอกเลยนะว่าการที่ใส่หน้ากากเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆเพราะว่าเราจะต้องฝืนเป็นใครก็ไม่รู้ตลอดเวลาแล้วคนคนนั้นไม่ใช่คนที่เราอยากจะเป็นด้วยซ้ำสมมุติเราไปแกล้งชอบว่าแบบโอ้โหเราชอบเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวมากเลยเพื่อนก็ชวนเราไปเล่นอยู่อย่างนั้นคนที่เราชอบก็ชวนเราไปเล่นอยู่อย่างนั้นเพราะเขาคิดว่าเราชอบทุกคนเห็นปะว่าอันเนี้ยมันคือความสุขหรือว่ามันคือความทรมานคือพี่รู้สึกว่าเราต้องมีความยืนกรานในตัวตนของเราเยอะๆไม่งั้นเราไปดึงดูดคนที่เขาชอบหน้ากากของเรามาเนี่ยสุดท้ายแล้วถามว่าคนที่ลำบากเนี่ยคือใครคนที่ลำบากก็คือเราถูกไหมอย่างที่5นะคะก็คือการเป็นคนที่สามารถหาความสุขได้ด้วยตัวเองคือพิวรู้สึกว่าคนที่มีเสน่ห์มากๆในชีวิตของพิวเลยนะที่พิวเจอคือคนที่สามารถหาความสุขได้กับทุกๆอย่างโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องรอคนอื่นให้มามีความสุขหรือว่าทำอะไรร่วมไปกับเขาคือพิวรู้สึกว่าการที่เราจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองมันไม่ง่ายนะแต่ว่ามันก็คือสกิลที่ทุกคนสามารถฝึกได้คือพิวชอบมากเวลาพิวเจอใครสักคนแล้วพิวถามว่าเฮ้ยแบบงานอดิเรกของเขาคืออะไรเป้าหมายในชีวิตของเขาคืออะไรเขาชอบทำอะไรเขาไม่ชอบทำอะไรแล้วเขาตอบพิวได้ทุกข้อพิวแบบพิวอึ้งเพราะว่าพิวไม่ค่อยเจอเลยนะคะคนที่สามารถตอบได้ทุกข้อเนี่ยคือน้อยมากๆแต่ถามว่ามีไหมมีแล้วพิวรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันทำให้คนคนนั้นมีเสน่ห์มากๆแล้วการที่คนคนหนึ่งสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองทุกคนพิวรู้สึกว่ามันคืออิสระของชีวิตมันคือการที่เราไม่ต้องรอให้ใครก็แล้วแต่มาเติมเต็มชีวิตของเราเลยอย่างที่6นะคะก็คือเลือก inner circle ของเราให้ดีคือพิวมั่นใจว่าทุกคนเคยได้ยินว่าเราคือค่าเฉลี่ยของคน5คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดถูกปะดังนั้นคนที่อยู่รอบตัวเราคือมันไม่ใช่ใครก็ได้ทุกคนมันต้องเป็นคนที่ทุกคนรู้สึกว่าทุกคนอยากจะเป็นเหมือนเขาทุกคนรู้สึกว่าทุกคนชื่นชมเขาทุกคนได้แรงบันดาลใจจากเขาซึ่งไม่ว่าตอนนี้คนรอบตัวของทุกคนจะเป็นยังไงพี่อยากให้ทุกคนลองแบ่งกลุ่มของคนเป็น3กลุ่มแรกเนี่ยเราจะเรียกว่า drainers คนกลุ่มเนี้ยก็คือจะเป็นคนที่เราเจอแล้วเรารู้สึกว่าเราหมดพลังคนกลุ่มเนี้ยพฤติกรรมของเขาก็คือเขาจะชอบบ่นเขาจะชอบดราม่าเขาจะชอบนินทาคนอื่นเขาจะพูดอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเนกาทีฟซึ่งคนกลุ่มเนี้ยคือกลุ่มที่เราเนี่ยจะต้องถอยห่างนะคะกลุ่มที่2ก็คือ maintainers หรือว่าเพื่อนทั่วไปปกติแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้เราเติบโตคือกลุ่มเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีแต่ว่าคือถ้าเกิดเราไปอยู่กับเขาเยอะๆชีวิตเราก็อาจจะไม่ได้เป็นกราฟขึ้นไปแต่ก็จะเป็นกราฟแบบเรื่อยๆกลุ่มที่3เนี่ยคือ elevators ซึ่งถ้าเกิดในชีวิตของทุกคนมีคนกลุ่มนี้เยอะคือมันเป็นเหมือนแบบตัวบ่งชี้ที่สามารถบอกได้เลยว่าชีวิตของทุกคนเนี่ยจะเจริญรุ่งเรือง 3,000% คนกลุ่มนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเก่งขึ้นเราอยู่กับเขาแล้วเราได้แรงบันดาลใจเราอยู่กับเขาแล้วความฝันทุกอย่างของเราเนี่ยมันดูเป็นเรื่องปกติพี่อยากให้ทุกคนไปใช้เวลากับคนกลุ่มนี้เยอะๆคือจะแค่1คนก็ได้แต่1คนคนเดียวจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปแบบตลอดกาลเพราะว่าเขาจะทำให้เราสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นได้โดยที่เราไม่ต้องฝืนไม่ต้องพยายามอะไรเลยอย่างที่7นะคะคือการเป็นผู้ให้ก่อนที่จะเป็นผู้รับคือพี่รู้สึกว่าการที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตก่อนที่เราจะไปถามว่าคนคนนี้จะให้อะไรกับเราคำถามนั้นยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วแต่อีกคำถามหนึ่งที่มันก็สำคัญมากๆเหมือนกันก็คือว่าเราเนี่ยสามารถให้อะไรให้กับเขาได้บ้างถ้าเราอยากได้เพื่อนที่รับฟังเราตอนเนี้ยเรารับฟังคนอื่นแล้วหรือยังถ้าเราอยากจะมีเพื่อนที่เก่งตอนเนี้ยเราเป็นคนที่เก่งแล้วหรือยังความสัมพันธ์ที่มันยั่งยืนแล้วมันอยู่ได้กันนานๆได้พี่รู้สึกว่ามันก็คือคำว่าสินเสมอกันมันไม่ใช่ว่าคนนึงจะเอาอย่างเดียวเลยจะเทคอย่างเดียวเลยแต่มันก็คือการ give and take เขาให้เราก็ให้เขาบ้างแล้วมันสามารถใช้ได้กับในทุกความสัมพันธ์เลยทั้งเพื่อนทั้งแฟนทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยเราสามารถเอามาใช้กับชีวิตของเราได้หมดเลยแล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เฮลตี้มากๆเพราะไม่มีใครบนโลกนี้ที่อยากจะถูกเทคอย่างเดียวอยู่แล้วถูกปะอย่างที่8นะคะก็คือชัดเจนในสิ่งที่เราต้องการคือทุกคนรู้ปะเวลาที่เราเขียนสเปคคนที่เราชอบความสัมพันธ์ที่เราต้องการในชีวิตอย่าเขียนแค่ว่าหล่อหน้าตาดีหุ่นดีคืออันนั้นมันน้อยไป
แต่ว่าให้เราเขียนละเอียดกว่านั้นนะคะเจาะลึกไปถึงพฤติกรรมของเขาไปถึง core value ของเขาว่าเฮ้ยคนนี้เขาให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรยกตัวอย่างง่ายๆนะคะก็คือเป็นคนที่รักษาความพูดเป็นคนที่มีวินัยในการใช้ชีวิตสื่อสารกันแล้วไปในทิศทางเดียวกันไม่ใช่ว่าสื่อสารแต่ละรอบก็คือทะเลาะทุกรอบซึ่งการที่เราเขียนแบบนี้ในเชิงของสมองนะคะมันเรียกว่า cognitive priming การที่สมองของเรามีภาพที่ชัดเจนว่าเราต้องการคนแบบไหนเราต้องการคนที่เขามี core value แบบไหนให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรสมองของเราเนี่ยจะทำหน้าที่คัดกรองคนที่ไม่ใช่ออกไปให้เราได้แบบไวมากๆอย่างที่9อย่างสุดท้ายนะคะก็คือการปล่อยวางจากผลลัพธ์คือเวลาที่เราเจอใครใหม่ๆอย่างเงี้ยเราอย่าเพิ่งไปยึดติดกับคำว่าเฮ้ยคนเนี้ยต้องใช่สำหรับเราแล้วการที่เราไปยึดติดว่าเฮ้ยคนเนี้ยต้องใช่สำหรับเรามันจะทำให้เรามองข้ามทุกเรดแฟลกของเขาเลยมองข้ามทุกนิสัยเสียของเขามองข้ามทุกนิสัยที่ไม่ดีของเขาแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความปล่อยวางเนี่ยเราก็คิดแค่ว่าลองคุยดูก่อนถ้าเกิดคนเนี่ยคลิกก็ไปต่อถ้าเกิดว่าไม่คลิกก็ไม่เป็นไรก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปก็ได้เนี่ยทุกคนเห็นปะมันคือแบบเราได้รับ peace of mind กลับมาทันทีเลยอะจากที่ตอนแรกเราต้องฝืนว่าคนนี้จะต้องใช่สำหรับเราอะแล้วการที่เราปล่อยวางในผลลัพธ์อะมันไม่ใช่ว่าเราไม่สนใจเขาแต่มันคือเราเนี่ยทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ให้เขาแสดงตัวตนของเขาออกมาแล้วเราก็พิจารณาว่าตัวตนของเขาอันเนี้ยเราชอบไหมถ้าชอบก็ไปต่อถ้าไม่ชอบก็แยกย้ายกันไปก็ไม่เป็นไร it's okay ก็ประมาณนี้นะคะทั้งหมด9ข้อคือพิวรู้สึกว่าการที่เราจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตเราสุดท้ายแล้วมันก็คือการที่เราเนี่ยกลับมารักแล้วก็กลับมาพัฒนาตัวเองพอเรากลายเป็นคนที่มีคุณภาพเรากลายเป็นคนที่ดีเราก็จะดึงดูดแต่คนที่ดีเข้ามาในชีวิตเราก็จะได้เจอแต่ความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตเพราะว่าคนที่เขาไม่ดีคนที่เขาไม่ได้สินเสมอกับเราเขาจะอยู่กับเราได้หรอเขาก็อยู่กับเราไม่ได้เราก็อยู่กับเขาไม่ได้ถูกไหมแล้ววันไหนที่ทุกคนรู้สึกว่าทุกคนรักตัวเองจริงๆวันไหนที่ทุกคนรู้สึกว่าทุกคนชอบตัวเองแบบจริงๆคือทุกคนไม่ต้องกลัวเลยว่าทุกคนจะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเพราะว่าทุกคนรู้ว่าสิ่งที่ดีสำหรับทุกคนเนี่ยมันคืออะไรเพราะว่าวันที่เราเลิกกลัวการที่จะอยู่คนเดียวเราก็จะเลิกลดมาตรฐานในชีวิตของเราพลังงานของเราการตัดสินใจของเรามันก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเพราะว่าเราไม่ได้รอให้คนอื่นมาเติมเต็มเราอีกต่อไปแล้วเพราะว่าเราเติมตัวเองจนเต็มแล้วนึกออกปะคือเราไม่จำเป็นต้องรอให้คนอื่นมาเลือกเราแต่เราก็คือคนที่สามารถเลือกสิ่งดีๆเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองได้โอเคก่อนจบคลิปนี้นะคะการบ้าน3ข้อของเราอย่างแรกนะคะให้ทุกคนเขียน non-negotiable list หรือว่า list สิ่งที่ทุกคนไม่สามารถยอมรับได้ในความสัมพันธ์3ข้อคืออันเนี้ยจะเป็นอะไรก็ได้นะคะอย่างเช่นโอเคเราไม่ชอบคนโกหกเราไม่ชอบคนที่เอาเราเนี่ยไปพูดลับหลังเราไม่ชอบคนที่ไม่ให้เกียรติเราอย่างที่2นะคะทุกคนแบ่งกลุ่มคนในชีวิตตามข้อ6ที่พิวพูดไปนะคะว่ามันมี drainers มี maintainers แล้วก็มี elevators ก็คือให้ทุกคนแบ่งกลุ่มคนเหล่านี้ออกมาแล้วก็ให้ทุกคนดูว่าทุกคนควรจะถอยห่างจากใครแล้วก็ทุกคนควรจะใช้เวลากับใครให้มากขึ้นควรจะไปใช้เวลากับเพื่อนคนไหนบ่อยๆอย่างที่3นะคะทุกคนเขียน list ของ ideal partner ของทุกคนหรือว่า list ของคนที่ทุกคนรู้สึกว่าคนเนี้ยคือคนที่ใช่สำหรับเรา5ข้อ10ข้อ20ข้อกี่ข้อก็ได้แต่ว่าหลังจากที่คนเขียนเสร็จแล้วเนี่ยพี่อยากทุกคนถามตัวเองว่าตอนเนี้ยเราเป็นคนใน list ที่เราเขียนแล้วหรือยังเพราะว่าอะไรทำไมเราถึงต้องถามตัวเองเพราะว่าเราไม่ได้ดึงดูดคนที่เราชอบเราไม่ได้ดึงดูดคนที่เราต้องการแต่ว่าเราดึงดูดคนในแบบที่เราเป็นแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนสามารถเป็นทุกข้อในลิสต์ทุกคนเขียนออกมาได้พิวบอกเลยว่าไม่มีทางที่ทุกคนจะไม่เจอความสัมพันธ์ที่ใช่ในชีวิตขอบคุณทุกคนนะคะที่ตั้งใจฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบพิวหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะที่ตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีอยากจะเจอคนดีๆในชีวิตพิวก็หวังว่าคลิปนี้จะสามารถช่วยทุกคนได้นะคะและพิวก็มั่นใจมากๆว่าเราทุกคนคู่ควรกับความสัมพันธ์ที่ดีแล้วเราก็สามารถเลือกความสัมพันธ์ที่ดีเลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตของเราได้ก็หวังว่าทุกคนจะได้เจอคนที่ใช่แล้วก็ได้เจอความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตนะคะและเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย